สวัสดีค่ะผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านสำหรับตอนที่70และตอนที่71นั้นเป็นตอนพิเศษสำหรับ2ตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาหลักแต่อย่างใดนะคะจะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้ถ้าท่านใดสนใจสามารถตามหาอ่านได้ที่เว็บเด็กดีในโหมดของการอ่านนิยายแล้วพิมพ์คำว่างอกงามนะคะสำหรับ2ตอนนี้ทั้งหมด15 บาทเท่านั้นเองนะคะแต่นะคะคำเตือนหากซื้อแล้วสามารถอ่านได้เฉพาะในแอปเด็กดีที่มีอยู่ในสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะคะสำหรับอีบุ๊กเล่ม2ออกแล้วนะคะสามารถตามหาอ่านได้ที่เว็บเมพนะคะและออมก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วค่ะ